เมื่อกล่าวถึงตำนานของกษัตริย์ไมดัสและความร่ำรวยของกษัตริย์โครซัสแห่งอาณาจักรลีเดียที่นี่คือจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติระบบเงินตราของโลกณมหานครซาร์ดิสแต่ภายใต้ความยิ่งใหญ่มหานครแห่งนี้ต้องเผชิญกับบททดสอบครั้งประวัติศาสตร์ทั้งสงครามที่พลิกผันแผ่นดินไหวและภัยพิบัติการทับถมกันของตะกอนดินภัยน้ำท่วมที่กลืนกินเมืองทั้งเมืองให้จมมิดลงไปใต้ผืนดินลึกถึง12 เมตรติดตามเรื่องราวของมหานครซาร์ดิสบันทึกแห่งการต่อสู้การล่มสลายและอารยธรรมที่ทับถมกันมานานกว่า 3,000 ปีโดยมีความลับมากมายที่ถูกฝังไว้ใต้ชั้นดินในคลิปนี้ครับโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institute of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Clarity Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่แม่น้ำแพคโตลัสสายน้ำที่พัดพาเอาตะกอนแร่ทองคำธรรมชาติจากขุนเขาลงมาหล่อเลี้ยงอาณาจักรลีเดียความอุดมสมบูรณ์นี้ถูกเชื่อมโยงเข้ากับตำนานของกษัตริย์ไมดัสผู้ซึ่งมาล้างคำสาปสัมผัสทองคำณต้นน้ำแห่งนี้เขาคือผู้ที่ได้รับพรจากเทพไดโอนิซัสให้มีสัมผัสทองคำหยิบจับอะไรก็กลายเป็นทองและเมื่อเขาได้มาล้างคำสาปสัมผัสทองคำในแม่น้ำแพคโตลัสก็ทำให้แร่ทองคำไหลลงสู่แม่น้ำสายนี้จากตะกอนแร่ตามธรรมชาติที่เรียกว่าอิเล็กทรัมซึ่งเป็นโลหะผสมระหว่างทองคำและเงินกษัตริย์โครซัสได้เริ่มระบบเงินตรา2โลหะเป็นครั้งแรกของโลกการสกัดแยกทองคำและเงินบริสุทธิ์ออกจากกันทำให้ซาร์ดิสกลายเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจกษัตริย์โครซัสมีอำนาจล้นฟ้าและสามารถทุ่มเงินสร้างวิหารอาร์เทมิสอันยิ่งใหญ่เพื่อแสดงบารมีโดยวิหารอาร์เทมิสนี้อยู่ที่เมืองเอเฟซัสซึ่งต่อมากลายเป็นหนึ่งใน7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกโบราณหากแต่วิหารที่เมืองซาร์ดิสนั้นถูกสร้างขึ้นในช่วงยุคเฮเลนิสติกหรือประมาณศตวรรษที่3ก่อนคริสตกาลซึ่งเป็นช่วงเวลาหลังจากที่กษัตริย์โครซัสสวรรคตไปนานแล้วท่ามกลางความมั่งคั่งของกษัตริย์โครซัสนี้โซลอนนักปราชญ์ชาวกรีกได้เดินทางมาเยือนและฝากบทสนทนาเชิงปรัชญาไว้ว่าอย่าเพิ่งตัดสินว่าใครมีความสุขที่สุดจนกว่าเขาจะตายสัจธรรมข้อนี้ได้ตามหลอกหลอนกษัตริย์โครซัสในเวลาต่อมาเมื่อต้องเผชิญกับภัยคุกคามจากจักรวรรดิเปอร์เซียกษัตริย์โครซัสได้ส่งทูตไปทดสอบวิหารพยากรณ์แห่งเดลฟีด้วยการต้มแกงเต่าผสมแกะในหม้อสำริดซึ่งวิหารเดลฟีทายได้อย่างแม่นยำเมื่อทูลถามถึงผลของการทำสงครามคำทำนายระบุว่าหากข้ามแม่น้ำฮาลิสพระองค์จะทำลายอาณาจักรอันยิ่งใหญ่กษัตริย์โครซัสตีความคำทำนายนี้เข้าข้างตนเองโดยคิดว่าคำว่าอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ที่จะล่มสลายนั้นไม่ใช่ของพระองค์แต่เป็นของจักรวรรดิเปอร์เซียต่างหากจึงยกทัพออกไปทันทีในปี546ก่อนคริสตกาลณสมรภูมิทิมบราทางตอนเหนือของเมืองซาร์ดิสจึงเกิดศึกสงครามระหว่างอาณาจักรลิเดียและเปอร์เซียขึ้นในสมรภูมิหน้าเมืองซาร์ดิสทหารม้าลิเดียที่เคยแข็งแกร่งที่สุดต้องพ่ายแพ้ต่อกลยุทธ์ของการใช้อูฐของพระเจ้าไซรัสมหาราชแห่งเปอร์เซียเนื่องจากม้าตื่นกลัวกลิ่นของอูฐจุดจบของมหาเศรษฐีผู้ยิ่งใหญ่มาถึงเมื่อกษัตริย์โครซัสถูกจับขึ้นลานประหารบนกองฟืนในวาระสุดท้ายท่ามกลางเปลวไฟพระองค์ตระหนักรู้ถึงสัจธรรมชีวิตที่โซลอนเคยเตือนไว้ก่อนจะมีพายุฝนตกลงมาดับไฟทำให้พระเจ้าไซรัสไว้ชีวิตพระองค์ในที่สุดนำไปสู่การปิดฉากตำนานทองคำของกษัตริย์โครซัสเบื้องหลังความมั่งคั่งของมหานครซาร์ดิสคือมหานครแห่งนี้นั้นตั้งอยู่บนรอยเลื่อนของธรณีวิทยาที่คุกคามชีวิตผู้คนมาทุกยุคสมัยโดยลักษณะทางธรณีวิทยาและประวัติศาสตร์การสร้างเมืองที่ทับถมกันอย่างต่อเนื่องยาวนานนับพันปีพบว่าซาร์ดิสเป็นเมืองที่ซ้อนทับกันเป็นชั้นลึกลงไปในดินถึง12 เมตรชั้นบนสุดยุคไบเซนไทน์ออตโตมันชั้นกลางยุคโรมันยุคกรีกเฮเลนิสติกชั้นล่างยุคเปอร์เซียยุคลิเดียหรือยุคกษัตริย์โครซัสและชั้นลึกสุดยุคสมฤทธิ์
ย้อนไปกว่า 3,000 ปีก่อนคริสตกาลเหตุการณ์ที่เปลี่ยนโฉมหน้าซาดิสไปตลอดกาลคือแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในปีค.ศ. 17ซึ่งแทซิทัสนักประวัติศาสตร์โบราณบันทึกไว้ว่าเป็นแผ่นดินที่เลวร้ายที่สุดเท่าที่มนุษยชาติเคยพบเจอซึ่งแผ่นดินไหวในปีค.ศ. 17นี้เกิดขึ้นในเวลากลางคืนและสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงแก่หัวเมืองใหญ่ในแคว้นเอเชียไมเนอร์พร้อมกันถึง12เมืองโดยซาดิสเป็นเมืองที่ได้รับความเสียหายหนักที่สุดแผ่นดินไหวครั้งนี้ทำลายล้างสถาปัตยกรรมคลาสสิกของซาดิสจนราบคาบซึ่งแม้ว่าจักรพรรดิทิเบริอุสแห่งโรมันจะทรงส่งเงินเยียวยามหาศาลมาช่วยบูรณะเมืองแต่บาดแผลทางจิตใจของชาวเมืองนั้นลึกล้ำเกินกว่าจะเยียวยาด้วยเงินตราความหวาดกลัวต่อพลังของธรรมชาติได้ผลักดันให้ผู้คนที่แสวงหาที่พึ่งทางจิตวิญญาณนักโบราณคดีได้ขุดพบชุดเครื่องรางป้องกันแผ่นดินไหวที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นบ้านชาวโรมันที่สร้างขึ้นใหม่ภายในชามคว่ำ2 ใบที่ถูกฝังไว้พบเปลือกไข่ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการกำเนิดเข็มสำริดและเหรียญสำริดรูปเทพซูสลีดิโอสเทพเจ้าแห่งอัศนีบาตและพายุของชาวลีเดียเพื่อสยบความโกรธเกรี้ยวของธรรมชาติและวิงวอนไม่ให้ผืนดินสั่นสะเทือนทำลายบ้านเรือนอีกความพยายามในการเอาชนะธรรมชาติยังสะท้อนผ่านวิหารอาร์เทมิสอันมโหฬารการก่อสร้างและซ่อมแซมวิหารแห่งนี้ดำเนินมานับร้อยปีผ่านร่องรอยการสลักหินและการทิ้งร่องรอยสร้างไม่เสร็จเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าประชาชนในสมัยนั้นพยายามสร้างสถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่ท้าทายการเวลาแม้จะต้องเผชิญกับภัยพิบัติซ้ำแล้วซ้ำเล่าทว่าธรรมชาติไม่เคยปราณีแผ่นดินไหวซ้ำสองในศตวรรษที่7ได้นำมาซึ่งความพินาศซ้ำรอยเมื่อเสาหินอ่อนยักษ์ถล่มลงมาทับบ้านเรือนและถนนหนทางอีกครั้งและท่ามกลางซากปรักหักพังนักโบราณคดีได้ค้นพบเครื่องรางรูปมดลูกของชาวไบเซนไทน์เครื่องรางตะกั่วนี้สลักรูปใบหน้าล้อมรอบด้วยงูซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของคันมารดาและอีกด้านเป็นรูปอัศวินศักดิ์สิทธิ์กำลังปราบปีศาจเพื่อปกป้องสตรีและทารกจากโรคร้ายและภัยอันตรายซึ่งเป็นหลักฐานชี้ว่านอกจากภัยพิบัติสงครามและความอดอยากแล้วพวกเขาก็ยังต้องเจอกับโรคระบาดที่ซ้ำเติมด้วยนี่คือการค้นพบความจริงที่โหดร้ายที่ถูกซ่อนอยู่ในชั้นดินของมหานครซาดิสเมื่อซาดิสฟื้นตัวขึ้นจากกองเพลิงและแผ่นดินไหวภายใต้การปกครองของจักรวรรดิโรมันเมืองแห่งนี้ได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการหลอมรวมผู้คนสถาปัตยกรรมศูนย์กลางทางสังคมอันหรูหราอย่างกลุ่มอาคารโรงอาบน้ำและยิมเนเซียมได้กลายเป็นหัวใจสำคัญของวิถีชีวิตสาธารณะโดยเฉพาะลานหินอ่อนมาร์เบิลคอร์ดที่ใช้ประกอบพิธีกรรมบูชาจักรพรรดิซึ่งประดับประดาด้วยหินอ่อนลวดลายวิจิตรการตาสะท้อนให้เห็นถึงความมั่งคั่งที่กลับมาเยือนมหานครแห่งนี้อีกครั้งการค้นพบที่สำคัญในวงการโบราณคดีโลกคือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวยิวหรือชินากอกซึ่งทำหน้าที่เป็นสุเหร่ายิวขนาดมหึมาที่ตั้งตระหง่านเป็นส่วนหนึ่งของศูนย์กลางอำนาจโรมันอย่างกลมกลืนชินากอกแห่งนี้มีขนาดใหญ่ที่สุดนอกพื้นที่แผ่นดินอิสราเอลและตั้งอยู่แนบชิดกับยิมเนเซียมของชาวเพเกิลสิ่งนี้ได้ลบล้างความเชื่อเดิมที่ว่าชาวยิวในยุคโบราณต้องอยู่อย่างแปลกแยกหรือถูกกดขี่เพราะในซาดิสชาวยิวคือชนชั้นนำที่มีอำนาจเป็นสมาชิกรัฐสภาเมืองและเป็นพลเมืองโรมันที่ได้รับการยอมรับในสังคมข้อมูลจากการวิเคราะห์ศิลปะโมเสกและแผ่นหินอ่อนที่ตกแต่งผนังแสดงให้เห็นถึงการหลอมรวมทางวัฒนธรรมมีการผนวกสัญลักษณ์ของโรมันเช่นนกยูงและเถาองุ่นเข้ากับแท่นอ่านคัมภีร์โทราของยิวได้อย่างแนบเนียนนอกจากนี้ร้านค้าบริเวณระเบียงด้านนอกยังแสดงให้เห็นว่าชาวคริสต์และชาวยิวเปิดร้านทำธุรกิจเคียงบ่าเคียงไหล่กันในพื้นที่สาธารณะมหานครซาดิสเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุดไม่ใช่เพราะการกีดกันความแตกต่างแต่เป็นเพราะความสามารถในการให้พื้นที่แก่ทุกความเชื่อและทุกชาติพันธุ์ได้ร่วมกันสร้างสรรค์ความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาด้วยกันความลึกซึ้งของมหานครซาดิสปรากฏแก่สายตาชาวโลกได้ด้วยความมุ่งมั่นของนักโบราณคดีตำนานการขุดค้นเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ยุคของโฮเวิร์ด คอสบี บัตเลอร์ผู้ควบม้าดำสำรวจพื้นที่ในช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่ 1ต่อมาได้เกิดความร่วมมือทางโบราณคดีที่ยาวนานระหว่างมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดและมหาวิทยาลัยคอร์เนลตั้งแต่ปี 1958 จนถึงปัจจุบัน
การเจาะทะลุชั้นดินโคลนน้ำท่วมลึกถึง 12 เมตรเพื่อเปิดเผยอารยธรรม 3,000 ปีที่ซ้อนทับกันอยู่เบื้องล่างคือความท้าทายทางวิศวกรรมและโบราณคดีที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากนักวิจัยและชาวบ้านในท้องถิ่นประวัติศาสตร์การขุดค้นแห่งนี้เคยมีข้อพิพาทระดับโลกเกี่ยวกับประเด็นการลักลอบนำเสาหินอ่อนและโบราณวัตถุออกนอกประเทศในยุคแรกเริ่มซึ่งนำไปสู่การเรียกร้องทวงคืนมรดกทางวัฒนธรรมและกลายเป็นกรณีศึกษาสำคัญของโลกในเวลาต่อมาในปัจจุบันมรดกทางประวัติศาสตร์เหล่านี้ยังคงต้องเผชิญกับภัยคุกคามจากการลักลอบขุดสมบัติโดยมีการใช้ทั้งรถไถและระเบิดไดนาไมต์เพื่อทำลายเนินฝังศพโบราณเพียงเพื่อแสวงหาเศษเสี้ยวความมั่งคั่งของกษัตริย์โครซัสที่อาจหลงเหลืออยู่เพื่อปกป้องความทรงจำของมนุษยชาติจากการถูกทำลายความทุ่มเทอย่างยาวนานกว่า7 ทศวรรษจึงส่งผลให้เกิดการประกาศขึ้นทะเบียนยูเนสโกของมหานครซาร์ดิสและเนินฝังศพแห่งลีเดียที่บินเทเพให้กลายเป็นมรดกโลกในปี 2026 เมื่อไม่นานมานี้ครับซึ่งพื้นที่เนินฝังศพแห่งลีเดียที่บินเทเพนี้ประกอบด้วยสุสานเนินดินโบราณขนาดใหญ่กว่า 115 เนินถือเป็นหนึ่งในสุสานกษัตริย์ที่มีความสำคัญและมีขนาดใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในโลกโบราณ